อลังการงานสร้างมากทุกคนเบิ่งล่ำติละนี่มูเจ้าว่าหยังนี่ปาดขนาดทะเลกอนี่สวยที่สุดเลยสวยที่สุดสวยแบบกอไก่ล้านตัวเลยดูดิเนี่ยงามเบิ่งนี่เบิ่งปาดมูเจ้าปาดติโทบักโม่บักแตงปาดเบิ่งติละงามคักงามขนาดเลยสวยงามสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่สุดยอดความสวยเบิ่งติละปาดติโท